เพราะความเข้มแข็งเริ่มต้นที่ปากท้องในไตรมาสที่ผ่านมาชุมชนของเราไม่ได้เพียงแค่อยู่รอดแต่เรากำลังอยู่ร่วมอย่างสร้างสรรค์ด้วยการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆจากต้นทุนเดิมที่เรามี